มีโมนี่แอนโอเคตัวนี้มีเอาฟูดมาวิธีเกสนะพี่ก็คือเราแบบว่าไม่เหมือนกันนะเราจะไปที่สวนไปที่สวนโฟมที่เขาบีนี่แล้วก็